ยิ้มหน่อย แล้วทำไงให้มีความสุขนะคะจบเลยค่ะเอารอบเดียวนะคะพอแล้ว จบแล้วค่ะ เป็นการซ้อมรำนะคะ ซ้อมรำของกลุ่มสตรีศรีโคจรบูรณ์นะคะเดี๋ยวจะมีงานกฐินนะคะพรุ่งนี้นะคะ วัดประการค่ะ วัดพระกลางใต้นะคะ